สวัสดีค่ะพบกับครูนุชในรายวิชามีนวิทยาค่ะคลิปนี้ครูนุชจะยกตัวอย่างปลาที่สามารถอาศัยอยู่ในบริเวณชายฝั่งและทะเลค่ะตามมาดูกันนะคะปลากระพงขาวปลาจระเม็ดดำปลาข้างเหลืองปลาใบโพธิ์จุดปลาโฉมงามปลาจวดหน้าสั้นปลาอินทรีปลาลิ้นควายหรือปลาใบขนุนปลาสลิดหินลายขาวปลาฉลามหูดำปลาหางควายหางแถบปลาแป้นกระโดงจุดปลาเห็ดโคนปลาลังปลาบู่ทองหรือปลาทรายปลาโคกระโดงปลาปักเป้าเขียวจุดปลากดขี้ลิงปลาอุบหรือปลาคางคกน้ำกร่อยปลาอ่อนแอดขาวปลากระทุงเหวควายปลาสีกุลปลาหางแข็งหรือปลาแข้งไก่ปลาโวลายปลากระรังปากแม่น้ำหรือปลากระรังจุดส้มปลากดหัวอ่อนปลาตะกรับปลาสร้อยนกเขาจุดทองปลาทรายแดงปลาดุกทะเลปลากระเบนหัวแหลมปลาหลังเขียวปลาสากหรือปลาน้ำดอกไม้ปลาพระจันทร์พบกับครูนุชในคลิปต่อไปอย่าลืมกดติดตามนะคะสวัสดีค่ะบ๊าย